เมื่อพูดถึงจินผิงเหมยเราอาจจะนึกถึงหนังเรท R ของฮ่องกงในทศวรรษที่ 90 หรือเรื่องเล่าที่ชาวจีนเล่าก่อนการเกิดขึ้นของโลกอินเทอร์เน็ตว่ามันทะลึ่งตึงตังเสียเหลือเกินต้องช่วยกันเก็บนวนิยายเรื่องนี้ให้พ้นมือลูกมือหลานอย่าให้ได้อ่านกันเป็นอันขาดไม่งั้นได้เสียผู้เสียคนกันเป็นแน่เรียกได้ว่า stereotype ที่สื่อสารว่าจิ้นผิงเหมยเท่ากับคำว่ากามารมณ์มีกันในหมู่ชาวจีนมาหลายศตวรรษตั้งแต่ราชวงศ์หมิงเป็นต้นมาเลยทีเดียวนวนิยายคลาสสิกเล่มนี้เลยดูเหมือนเป็นอะไรไม่ได้มากไปกว่าแค่หนังสือเรท X ถูกละเลยคุณค่าที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตัวบทไปอย่างน่าเสียดายวันนี้ The Digest จะพาทุกท่านไปรู้จักตัวตนของหนังสือจินผิงเหมยและชวนทุกท่านคุยความจริงเบื้องหลังการแบนเรื่องรักๆใคร่ๆในนวนิยายกันเตรียมทิชชู่ให้พร้อมแล้วไปรับชมด้วยกันเลยครับจิ้นผิงเหมยเล่าเรื่องอะไรอย่างที่เล่าให้ทุกท่านฟังว่าหนังสือมีภาพลักษณ์ไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยมีคนอ่านสักเท่าไหร่เรื่องภายในหนังสือเลยรู้กันแค่คร่าวๆง่ายๆครับจิ้นผิงเหมยดึงเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งจาก4สุดยอดนิยายจีนชุยหัวจ้วนนิยายเรื่องนี้คนไทยเรารู้จักกันดีในนาม108ผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานหรือที่นักอ่านวัยดึกจะรู้จักกันดีในนามซ้องกังตามสำนวนการแปลของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์หรือช่วงบุญนาคที่นำหนึ่งในชื่อตัวละครเอกของชุยขู่จ้วนนามว่าซ่งเจียงมาปรับเป็นชื่อนวนิยายซ่งเจียงตัวเอกในภาษาจีนกลางเลยกลายเป็นซ้องกังตามสำเนียงท้องถิ่นที่คนไทยเชื้อสายจีนช่วยช่วงบุญนาคแปลในช่วงปี 2422 หรือตรงกับช่วงรัชกาลที่ 5 นะครับจิ้นผิงเหมยใช้ตัวละครจากเรื่อง108ผู้กล้าแห่งเขาเหลียงซานนี่แหละมาแต่งเป็นนิยายเพิ่มอีกหนึ่งเรื่องที่ดึงมาเล่าต่อในจิ้นผิงเหมยก็เป็นเรื่องดังในนวนิยายนะครับคือเรื่องอู่ซงสังหารพี่สะใภ้เรื่องนี้เป็นมาอย่างไรผมขอเล่าให้ฟังคร่าวๆอู่ซงเป็นวีรบุรุษชื่อดังสังหารเสือกินคนบนเขาเมื่อได้รับตำแหน่งมือปราบประจำท้องถิ่นก็มีชื่อเสียงดึงดูดสาวน้อยสาวใหญ่ให้มาตอมติดไม่เว้นแม้แต่พี่สะใภ้ของตนเองที่มีชื่อว่าพานจิ้นเหลียนผู้เป็นภรรยาของพี่ชายอู่ซงนามว่าอู่ต้าหลังอู่ต้าหลังคนนี้รูปร่างหน้าตาผิดกับอู่ซงราวกับคนละพ่อคนละแม่เลยนะครับพี่สะใภ้พานจิ้นเหลียนผู้ถูกบังคับให้แต่งงานกับอู่ต้าหลังด้วยความจำยอมจึงหวั่นไหวอ่อนระทวยเมื่อเห็นรูปโฉมอันหล่อเหลาของอู่ซงแต่อู่ซงครับรักและเคารพพี่ชายมากไม่ยอมเป็นชู้กับนางพานจินเหลียนนางพานจินเหลียนจึงไปมีชู้กับชายที่ชื่อว่าซีเหมินชิ่งและคู่ชู้พานจินเหลียนกับซีเหมินชิ่งนี่เองครับที่วางยาอู่ต้าหลังจนกระทั่งเสียชีวิตพานจินเหลียงทำเช่นนี้ด้วยหวังว่าจะมีข้ออ้างไปอยู่กินกับซีเหมินชิ่งเมื่ออู่ซงทราบข่าวก็มาล้างแค้นพี่สะใภ้และตามไปสังหารซีเหมินชิ่งชายชู้ที่หอเหล้าชื่อจึกตัดหัวคู่ชู้เส้นไหว้ป้ายวิญญาณของพี่ชายตนเองเรื่องเหมือนจะดีได้เห็นการล้างแค้นสะใจคนอ่านเสียอย่างเดียวครับเรื่องที่เล่าเมื่อครู่นี้ไม่เกิดขึ้นในนวนิยายเรื่องจินผิงเหมยซีเหมินชิ่งติดสินบนข้าราชการจับอู่ซงไปเสียก่อนที่อู่ซงจะได้ล้างแค้นสังหารคู่ชู้ให้กับพี่ชายของตนเองและเรื่องก็ดำเนินมาอย่างสกปรกและอย่างวิปริตอย่างที่ทุกท่านคาดซี่เหมินชิ่งทำเรื่องทุจริตมากมายเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินและอำนาจทั้งโกงเงินเพื่อนสังหารผู้บริสุทธิ์หมกมุ่นอยู่ในสุราและนารีโดยมีนางพานจินเหลียนรู้เห็นเป็นใจซี่เหมินชิ่งมีภรรยามากถึง6 คนซึ่งทั้ง6 คนก็ยอมทำทุกวิถีทางให้ซี่เหมินชิ่งโปรดปรานถึงขนาดดื่มปัสสาวะของซีเหมินชิ่งก็ยอมทำและเพื่อขึ้นเป็นภรรยาหลวงเรื่องโหดร้ายอย่างการแอบวางยาลูกเล็กของซีเหมินชิ่งเหล่าภรรยาน้อยก็ยังทำออกมาได้ทุกๆวันของซีเหมินชิ่งผ่านไปอย่างโลดโผนถ้าไม่มีกิจกรรมทางเพศก็ร่ำสุรากับเพื่อนพ้องคนสนิทแน่นอนว่านี่คือใจความสำคัญของนิยายนะครับที่ต้องการเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่คนอ่านได้เรียนรู้เห็นได้จากเมื่อตอนจบของนวนิยายที่ซีเหมินชิ่ง
มีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศชายหรือ sexual dysfunction อาการผิดปกติทางเพศปัจจุบันเป็นโรคที่สามารถรักษาได้โดยอาศัยคุณหมอวินิจฉัยที่มาของอาการหย่อนสมรรถภาพไม่ว่าจะเป็นมาจากความเครียดเรื่องงานมาจากปัญหาสุขภาพความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้าแต่ในประเทศจีนยุคโบราณที่การแพทย์ไม่ได้ก้าวหน้าเหมือนปัจจุบันการจะรักษาคนดื้ออย่างซีเหมินจิ้งให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมคงจะเป็นอะไรที่ยากมากๆในนวนิยายกล่าวถึงซีเหมินจิ้งว่าใช้ยากระตุ้นสมรรถนะทางเพศต่างๆเช่นโยฮิมไบซึ่งเป็นสารสกัดจากเปลือกไม้หรือใช้สมุนไพรจีนอื่นๆช่วยให้ตัวเองฟิตปังตอบสนองใจอันบกมุ่นของตัวเองอย่างต่อเนื่องและเมื่อเสพยาเกินขนาดร่างกายก็มีอาการป่วยเรื้อรังซีเหมินจิ้งจึงเสียชีวิตอย่างทรมานบนเตียงสำราญของตนเองทรัพย์สมบัติที่สะสมมามากมายก็ไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดจากเงื้อมือของมัจจุราชได้กล่าวได้ว่าจิ้นพิงเหมยสะท้อนจินตนาการเรื่องเพศที่มนุษย์ผู้หนึ่งจะมีได้ออกมาจนเกือบหมดแล้วครับจึงง่ายแก่ผู้สร้างหนังในการดัดแปลงขึ้นจอเงินเช่นเรื่องซินจินพิงเหมยหรือจินพิงเหมยใหม่ที่ขึ้นฉายในปี 1995 ปัญหาเลยกลับกลายเป็นว่าจะทำอย่างไรจึงจะถ่ายทอดจินพิงเหมยออกมาให้ทุกคนสามารถรับได้มากที่สุดมากกว่าทุกท่านคงเห็นได้ไม่ยากนะครับว่าเรื่องใต้สะดือนี้เองที่ทำให้นวนิยายเรื่องนี้ถูกแบนไม่ให้คนอ่านมาในแต่ละยุคแต่ละสมัยคำถามที่ทุกท่านอาจจะมีต่อมาก็คือมันเป็นเพราะเรื่องเพศแค่นี้เองหรือที่ทำให้สุดยอดวรรณกรรมเรื่องนี้ไม่ถูกชื่นชมเท่าที่ควรจะตอบคำถามนี้ผมขอชวนทุกท่านคุยว่าจิ้นพิงเหมยผ่านอะไรมาอีกสักเล็กน้อยว่ากันว่านักวรรณคดีศึกษาหวังชื่อเจินเป็นผู้แต่งจิ้นพิงเหมยขึ้นโดยใช้นามปากกาว่าหลานหลิงเซี่ยวเซี่ยวเชิงตามหนังสือประวัติศาสตร์ราชวงศ์หมิงบิดาของหวังชื่อเจินที่ชื่อว่าหวังยี่ผิดใจกับขุนนางดังเหยียนชื่อฟานสุดท้ายหวังยี่โดนใส่ความจนต้องเข้าคุกถูกจองจำอยู่1 ปีก็ถูกประหารหน้าสาธารณะมีเรื่องเล่ากันว่าหวังชื่อเจินผู้เป็นลูกทราบดีว่าเหยียนชื่อฟานฆาตกรผู้ใส่ร้ายบิดาตัวเองจนเสียชีวิตมีนิสัยเป็นคนมากในสุราและกามาจึงเขียนนิยายจินพิงเหมยขึ้นเพื่อประจานเหยียนชื่อฟานเป็นการแก้แค้นนอกจากนี้ยังจงใจใช้ยาพิษป้ายบนหน้ากระดาษหนังสือจงใจติดกาวให้หน้าหนังสือติดกันเผื่อว่าเหยียนชื่อฟานจะติดพิษจากการใช้นิ้วป้ายน้ำลายตนเองแล้วพลิกหน้าหนังสือที่ติดกันเพื่อเปิดอ่านนิยายอีโรติกที่ประจานเรื่องทะลึ่งของตนเองซึ่งเมื่อสะสมพิษเข้าไปเรื่อยๆเหยียนชื่อฟานก็ต้องลาโลกไปอย่างแน่นอนแผนนี้ซับซ้อนเหนือโลกมากจนแทบจะเรียกว่าเป็นนวนิยายอีกเรื่องหนึ่งได้เลยนะครับแต่ก็มีความจริงซ่อนอยู่ในนั้นจุดสังเกตที่น่าสนใจอยู่ที่การใช้ตัวอักษรจีนเหยียนชื่อฟานมีชื่อทางการว่าต้งโหลหรือตึกตะวันออกบังเอิญชื่อของเหยียนชื่อฟานไปสอดคล้องกับโครงสร้างการแต่งชื่อตัวละครเอกในนวนิยายจิ้นพิงเหมยซีเหมินหรือประตูตะวันตกไปซะอย่างนั้นไม่เพียงแค่นี้ชื่อเล่นของเหยียนชื่อฟานที่มีชื่อว่าชิ่งหรือบุตรผู้เป็นที่น่ายินดีก็ดันใช้ตัวอักษรเดียวกันกับชื่อตัวละครเอกในนวนิยายว่าชิ่งที่แปลว่าเฉลิมฉลองหรือยินดีอีกด้วยกล่าวได้ไหมครับว่าแท้จริงแล้วตัวตนของซีเหมินจิ้งก็คือเหยียนชื่อฟานเหยียนชื่อฟานก็คือซีเหมินจิ้งเป็นไปได้ไหมครับว่าจินพิงเหมยถูกแบนจากอิทธิพลของเหยียนชื่อฟานที่ไม่อยากให้เรื่องราคะของตนเองถูกประจานมายังรุ่นลูกรุ่นหลานก็ต้องบอกว่าไม่ใช่เหมือนกันนะครับเหยียนชื่อฟานไม่ได้มีอิทธิพลค้ำฟ้าขนาดนั้นในหนังสือประวัติศาสตร์บันทึกเรื่องจริงของจักรพรรดิหมิงชื่อจงบันทึกไว้ว่าในปีรัชกาลเจียจิ้งที่ 43 หรือปีคริสตศักราชที่ 1564 เหยียนชื่อฟานไร้อำนาจของพ่อคุ้มกะลาหัวก็ถูกฮ่องเต้เนรเทศมายังมณฑลกวางตุ้งแต่เหยียนชื่อฟานไม่ทิ้งสันดานเดิมตั้งตนเป็นผู้มีอิทธิพลโกงเงินเดือนคนท้องถิ่นเมื่อฮ่องเต้หมิงชื่อจงรู้ข่าวก็ทรงพิโรธสั่งให้จองจำเหยียนชื่อฟานและต่อมาในปีรัชกาลเจียจิ้งที่ 44 หรือปีคริสตศักราช 1565 เหยียนชื่อฟานก็ถูกประหารโดยวัย 53 ปีพร้อมพรรคพวกมาเฟียของตนเอง
ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นี้ผมจึงสรุปว่าจิ้นผิงเหมยไม่ได้ถูกแบนจากอิทธิพลของเหยียนชี่ฟานแต่อย่างใดสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้จิ้นผิงเหมยถูกแบนไม่ให้ประชาชนทั่วไปอ่านมาจากแนวคิดเรื่องลัทธิคงจื้อใหม่ที่ก่อร่างในขนบวัฒนธรรมจีนตั้งแต่ราชวงศ์ซ่งซึ่งในราชวงศ์หมิงมีความพยายามจากทางภาครัฐโดยหน่วยงานที่คล้ายๆกับกระทรวงวัฒนธรรมที่มุ่งอยากจะให้ประชาชนมีจิตใจที่บริสุทธิ์ดับกิเลสเรื่องต่างๆที่ไม่จำเป็นไปซะการอ่านนิยายรักสักเรื่องแน่นอนครับว่าเรียบร้อยโรงเรียนจีนถูกแบนไม่พอถูกยึดไปอีกจนเรียบราบคาบในประเทศจีนยุคโบราณไม่มีทีวีไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีมือถือในคืนอันมืดมิดขออ่านหนังสือหนุ่มสาวจีบกันเล่มหนึ่งภายใต้ตะเกียงน้อยๆเรื่องแค่นี้ยังถูกห้ามคิดดูครับเป็นความทรมานขนาดไหนแต่แน่นอนว่าเมื่อมีแรงกดทับก็ต้องมีแรงต่อต้านการชำระกิเลสจากทางภาครัฐเหล่านี้ก่อให้เกิดนวนิยายขึ้นมาอีกมากมายที่มีชื่อเสียงก็อย่างเช่นประวัติประกายใสของจักรพรรดิซุยหยางตี้ที่เอาเรื่องของจักรพรรดิซุยหยางตี้ผู้มากรักในสุราและนารีในประวัติศาสตร์จีนมาแต่งต่อเป็นนวนิยายนอกจากนี้ยังเกิดกระแสความนิยมการอ่านนวนิยายรักในหมู่ผู้อ่านชาวจีนจวบจนปลายราชวงศ์หมิงนะครับฟังจนถึงตอนนี้ทุกท่านคงมีคำถามว่าเมื่อนวนิยายรักผลิดอกออกผลขนาดนี้ทำไมจินพิงเหมยยังถูกแบนนั่นก็เพราะจินพิงเหมยด่าวัฒนธรรมจีนหนักมากและสะท้อนการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐอย่างเผ็ดแสบครับตัวเอกของจินพิงเหมยซีเหมินชิ่งมีพี่น้องร่วมสาบาน9คนชื่อแท้ของแต่ละคนมีสีสันแตกต่างกันออกไปผมขอยกตัวอย่าง2คนดังนี้นะครับน้องคนที่2รองจากซีเหมินชิ่งมีชื่อว่ายิงโปเจ๋อชื่อโปเจ๋อนี่เองนะครับพ้องเสียงกับคำว่าปายเจ๋อที่แปลว่ากินฟรีดื่มฟรีเป็นการสะท้อนภาพลักษณ์ของข้าราชการว่าได้เบี้ยหวัดจากภาษีแต่กลับไม่ทำงานรับใช้ประชาชนเหมือนกินฟรีอยู่ฟรีนำซ้ำยังรีดไถชาวบ้านจนได้รับความเดือดร้อนอีกตัวอย่างหนึ่งขอยกน้องคนที่5นะครับที่มีชื่อว่าอูเตียนเอินชื่อและนามสกุลของน้อง5คนนี้พ้องเสียงกับคำเสียงเดียวกันว่าอูเตียนเอินที่หมายถึงคนที่ลืมบุญคุณของคนอื่นและไร้ซึ่งคุณธรรมในการดำเนินชีวิตซีเหมินชิ่งและ9พี่น้องร่วมสาบานรวมเป็น10พี่น้องโฉด10พี่น้องโฉดในเรื่องจินพิงเหมยล้วนสะท้อนความสกปรกของสังคมศักดินายุคโบราณเรื่องราวที่สะท้อนความชั่วของวินยูชนเหล่านี้ได้ดีที่สุดก็คือเรื่องที่ตัวเอกซีเหมินชิ่งและเพื่อนพ้องปล่อยให้ภรรยาท้องหิวอยู่กับบ้านตนเองกลับไปท่องเที่ยวหอคณิกาแต่เมื่อถึงหอคณิกากลับพบว่านางคณิกาที่ตัวเองตั้งใจมาเที่ยวลงรับแขกคนอื่นอยู่ซีเหมินชิ่งและพวกจึงทำลายหอคณิกาจนเสียหายยับเยินอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนความสกปรกของสังคมได้ดีก็คือความจอมปลอมของซีเหมินชิ่งนะครับซีเหมินชิ่งโกงเงินคนอื่นมามากมายได้เงินมาก็ต่อเติมบ้านให้สวยหรูโอ้อาสมกับฐานะของตนเองแต่ก็ยังไม่วายสร้างห้องหนังสือขึ้นมาหลอกคนอื่นว่าตนเองเป็นผู้มีการศึกษาเป็นที่น่าเคารพแต่ในห้องหนังสือกลับไม่มีหนังสือสักเล่มที่วางอยู่บนชั้นหนังสือเก๊กลับเป็นเพียงสมุดบันทึกการติดสินบนของข้าราชการและขุนนางที่คดโกงเรื่องเหล่านี้เหมือนเป็นการตบหน้าขนบวัฒนธรรมจีนด่าว่าบัณฑิตที่ควรศึกษาหาความรู้กลับไม่อ่านหนังสือทำแต่เพียงเรื่องสมคบคิดกับผู้ร้ายทำสิ่งสกปรกหาทางโกงผู้อื่นในสังคมบนชั้นหนังสือก็ปราศจากความรู้ใดมีเพียงเรื่องเงินทองและเรื่องผลประโยชน์ของตนเองเท่านั้นไม่เพียงแค่นี้ครับเด็ดที่สุดคือสิ่งที่นวนิยายเรื่องนี้เขียนถึงฮ่องเต้ในประวัติศาสตร์จีนผมขอแปลท่อนหนึ่งจากนิยายไว้ดังนี้ฮ่องเต้เราเหมือนจะมีคิ้วเหมือนฮ่องเต้เหยามีตาเหมือนฮ่องเต้ชุนมีหลังเหมือนฮ่องเต้หยูมีไหล่เหมือนจักรพรรดิทางแต่ตอนเช้าใฝ่หาแต่ความสำราญตกเย็นก็รู้แต่เรื่องรื่นเริงคล้ายฮ่องเต้เมิ่งชางและหลงไหลในกามารมณ์เหมือนฮ่องเต้หลี่ซะมากกว่าแหมไอ้2ท่อนแรกก็ฟังดูดีหรอกครับว่าจักรพรรดิของเราช่างเต็มไปด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนกับบูรพกษัตริย์ชื่อดังของประเทศจีนแต่2ท่อนหลังที่บอกว่า
ฮ่องเต้มากๆในการอยู่ทั้งเช้าทั้งเย็นเหมือนกับฮ่องเต้ผู้เละเทะเมิ่งซังหวังและฮ่องเต้หลี่ยู่ในยุคก่อนราชวงศ์ซ่งแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนนี่เองครับที่เป็นสาเหตุที่หนังสือถูกแบนขุนนางผู้มีอำนาจในประเทศจะปล่อยให้ฮ่องเต้ถูกว่าร้ายอยู่ได้อย่างไรก็ต้องแบนสิไม่ให้คนอ่านนิยายเล่มนี้สิครับรออะไรดังนั้นคำที่บอกว่าแบนจินปิงเหมยเพราะเต็มไปด้วยเนื้อหาลามกจกกระเปกก็เป็นเพียงข้ออ้างจากทางภาครัฐเท่านั้นหลู่ซิ่นนักเขียนชื่อดังของประเทศจีนได้เขียนถึงจินพิงเหมยว่าสะท้อนสังคมได้อย่างละเอียดยิบและโดดเด่นเหนือนิยายใดในยุคเดียวกันจริงไม่จริงอย่างไรหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกท่านหาคำตอบไปด้วยกันนะครับทุกท่านสามารถอ่านจินพิงเหมยทั้งเล่มได้ในลิงก์ที่ description หรืออ่านจินพิงเหมยภาษาไทยได้ในชื่อบุปผาในกุนทีทองซึ่งแปลโดยยาขอบตามเว็บไซต์ร้านหนังสือทั่วไปนะครับอ่านแล้วคิดอย่างไรกับจินพิงเหมยแชร์กันได้ในคอมเมนต์และพบกันใหม่ใน The Digest ตอนถัดไปผมพันธการอัศวโชคสวัสดีครับ